ครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาถึงปัญหาของเจ้าตัวก๊อกอัดแก๊สนะครับตัวนี้เป็นก๊อก17นะครับปัญหานี้เกิดนะทั้งในเจ้าตัว Army Bell WE Marui เป็นเหมือนกันหมดครับวันใดที่สปริงเจ้าตัวนี้หลุดคุณยิงลูกยังไม่หมดแมกกาซีนเลยสไลด์คุณค้างแล้วมันเกิดจากอะไรครับมาดูนี่นะครับเริ่มต้นนะครับขึ้นถอดแมกกาซีนก่อนนะครับแล้วขึ้นสไลด์ครั้งหนึ่งนะครับดึงเจ้าจับเจ้าสองตัวเนี้ยปึ๊บเลื่อนลงมานะครับเพื่อคุณจะดันเจ้าตัวสไลด์ออกมาปึ๊บนี่นะครับเอาสไลด์ออกนะครับจากนั้นนะครับให้คุณมองเข้าไปในนี้ดูจากภาพนิ่งประกอบนะครับสังเกตง่ายว่าเจ้าสปริงตัวดันคันขวาสไลด์ตัวเนี้ยมันจะหลุดออกจากเบ้านะครับวิธีนะครับดูง่ายๆนะคุณคว่ำปืนลงอย่างนี้นะครับเห็นเลยไหมแค่คว่ำปืนไอ้ตัวนี้มันก็เนี่ยมันก็เด้งขึ้นมาแล้วพอแค่เนี่ยมันหลุดปุ๊บเวลาคุณยิงแรงถีบมันเยอะใช่ไหมมันก็ดีดกันขวาสไลด์ขึ้นมาปุ๊บแขวนทำให้ซ้ายคุณเป็นแขวนทั้งที่ลูกคุณยังไม่หมดนะครับวิธีแก้นะครับใช้ง่ายๆเดี๋ยวขอใช้สตาร์เห็นไอ้เจ้าสปริงที่ผมชี้ให้ดูไหมเจ้าสปริงตัวเนี้ยมันจะเป็นลวดเส้นหนึ่งนะครับมันจริงๆมันต้องล็อกอยู่กับคันแขวนสไลด์ตัวนี้แต่มันไม่ล็อกวิธีง่ายครับใช้ที่แค่หูครับเอาไอ้ที่มันโค้งหน่อยนะครับเกี่ยวมันขึ้นมาครับเมื่อเราเกี่ยวมันขึ้นมาแล้วก็จับมันบล็อกให้เข้าที่นะครับเวลาคุณดันคันแขวนสไลด์ขึ้นนะครับโดยที่ไม่ได้ใส่แมสอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะเด้งขึ้นอะไรอย่างนี้มันจะไม่เด้งขึ้นไหมคุณลองกดมันลงมาแล้วดีดเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามันถูกต้องมันจะเป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นคุณก็ใส่สไลด์กลับเข้าไปนะครับคราวนี้พอคุณหงายอย่างนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมมันจะไม่หล่นลงมานะครับต้องดันมันลงมาถึงมันจะนั่นนะครับปึ๊บนะครับปึ๊บโอเคเห็นไหมอย่างนี้เป็นปกติแล้วนะครับโอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านหวังว่าปืนพวกคุณเวลามีปัญหาคุณหาคลิปผมอย่าเพิ่งถามนะลองไปหาคลิปที่ผมทำรีวิวลองหาดูนิดนึงนะธรรมดาผมก็รีวิวให้ค่อนข้างเยอะบอกเลยว่าดูจบนี่เปิดร้านซ่อมได้เลยอ่ะโอเคนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับก็ถ้ามีเคสอะไรแปลกๆอย่างนี้อีกจะมารีวิวให้ดูนะครับนะอยากจะบอกทุกคนว่าเล่นบีบีกันอยู่ในกฎระเบียบนิดนึงนะขอร้องนะครับนะผมพยายามจะให้ทุกคนเล่นอยู่ในกฎระเบียบเพื่อจะให้ทุกคนยอมรับบีบีกันว่ามันคือกีฬาครับโอเคนะขอบคุณที่รับชมครับเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆปัญหาที่ลูกค้าผมแก้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูโอเคนะสวัสดีครับ